คักจ้าตอนนี้บ่าย2จ้าซื้อลึกซี่จ้าซื้อเมืองของยูนี่จ้าอากาศร้อนฝรั่งบางคนเพิ่นก็ลงมาเล่นน้ำนะจ้าด้านนู้นจะเป็นที่ตรงนั้นจะเป็นมองรับรถจ้ารับรถขึ้นฝั่งนี้ไปลงอีกฝั่งหนึ่งของเมืองจ้าของจ้าแดดร้อนคักจ้าพี่น้องลมแห้งจ้าเดี๋ยวสายอีสานจะพาเลาะไปเรื่อยๆจ้าเลาะไปจนสุดพุ่นละจ้าอีกฝั่งนึงแล้วก็ไปจนอีกฝั่งนึงเนาะจ้าเนาะลมแห้งจ้าพี่น้องงามจ้าเรือกำลังรับรถขามฝากอีกฝากนึงนะจ้าขามไปขามมาจ้าอะไรจ้าขับเรือขามฝากจ้าพี่น้อง